าเลยตามสบายอยากจะทำอะไรก็ทำทุเรียนลูกเดียวมันไม่ทำให้ฉันจนหรอกและฉันก็ให้เปลี่ยนดีๆคุณก็มาพูดอย่างนี้ก่อนคุณพูดก่อนก็ให้เปลี่ยนไงแล้วคุณมาโวยวายอะไรอย่างเงี้ยคือเพื่ออะไรก็ให้เปลี่ยนอยู่เปลี่ยนสิก็ให้เปลี่ยนอยู่ไงก็ให้เปลี่ยนแต่พี่บอกว่าได้ที่ลงเฟซใช่ไหมบอกใช่แล้วพี่บอกว่าเดี๋ยวรอก่อนนี่ขายของก่อนได้ก่อนใช่ก็บอกว่ามันยังไม่เปิดบินใช่ไหมก็เข้าใจอยู่ว่ามาไกลแต่พี่ก็ต้องเห็นใจแม่ค้าด้วยกันบ้างแต่ไม่เห็นใจลูกค้าเมื่อคืนก็ซื้อไปตั้งแต่เมื่อคืนก็ใช่อยู่แล้วพอนั้นแหมเล่นตัวลีลานู่นนี่มันไม่ใช่เล่นตัวก็พูดดีๆก็พูดดีๆก่อนสิก็พูดดีๆก่อนไอเราก็แกะสีมันก็ได้แล้วเราจะรู้ไหมก็ไม่ได้ชิมก่อนใช่ไหมล่ะก็ไม่รู้ก็พูดดีๆสิแล้วใครพูดไม่ดีก่อนขึ้นไม่ดีก่อนไม่เคยพูดไม่ดีก่อนไม่เคยพูดไม่ดีก่อนเปลี่ยนก็คือไม่ให้เปลี่ยนสรุปให้เปลี่ยนไปแล้วเนี่ยไม่อยากอยู่แล้วพูดอะไรมากมายเนี่ยอะไรมากมายเนี่ยอะไรมากมายเนี่ยเปลี่ยนให้ไม่ใช่อ้างนู่นอ้างนี่ยังไม่ได้เปิดบินกี่โมงแล้วเนี่ยมันบ่าย3 กว่าแล้วเอาสิ250แต่ก็คือไม่ควรทำอีก200ก็50ก็เงินนะก็เงินค่ะก็เงินแต่คุณก็มาถึงคุณก็โวยวายไอ้ฉันก็บอกแล้วว่าสีมันได้ฉันก็แพ็คฉันไม่ได้ชิมก่อนแพ็คเข้าใจไหมก็เปลี่ยนสักทีคนจะได้ไหมโอ๊ยได้ไม่เอามาหรอกจะดูไหมล่ะคะจะดูไหมกินได้ไม่กินได้มันก็หายไป2 ทีอ่ะไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่าก็นั่นไงสิเงยก็ไอ้แม่ยังไงนั่นไงก็ที่กินทีมไปอ่ะหลานชิมอ่ะสรุปฉันก็เปลี่ยนให้ก็ได้ค่ะเม็ดนึงเอาออกก็ได้ไม่นั้นจะรู้ไหมว่าทุเรียนอ่อนก็ไม่ได้ชิมไงก็ไม่ได้ชิมก็ไม่รู้ก็บอกเนี่ยป้ายก็บอกนะคะป้ายก็บอกเนี่ยป้ายก็บอกว่ายินดีคืนเงินค่ะแต่ว่ามาถึงก็โวยวายไอ้เราก็พูดดีทีแรกพูดดีไหมคะแต่คุณน่ะก็พูดดีไม่ในคลิปอัดก็พูดดีตั้งแต่ก่อนคุณลงไปแล้วก็พูดดีอยู่ไอ้เราก็บอกว่าเรายังไม่เปิดบินใช่ไหมบินนู่นนี่นั่นแต่ก็บอกอยู่จะอะไรก็ถามเขาอะไรเปลี่ยนได้หรือยังคอยให้เปลี่ยนอยู่แต่คอยเปลี่ยนไหมล่ะก็เปลี่ยนค่ะก็ให้เปลี่ยนก็ไปสิครับเปลี่ยนดิทำไมเขาเปลี่ยนดิไปสิเมื่อกี้เขาไม่ได้บอกแบบนี้พี่คอยบอกว่าเขาไม่ได้บอกแบบนี้นะก็ห่วงโวยวายยืดเนี่ยเขาบอกว่ารอก่อนอย่าพูดอีบ้านี่ถ้ากูตบเลยสัตว์นี่กูแรงกว่ามึงนะเขาอุตส่าห์ให้เปลี่ยนแล้วมันเป็นคนขายหรือเปล่าทำไมทำไมจะพูดเงี้ยมีการขู่เว้ยแต่ทำไมเขาไม่ให้เปลี่ยนดีๆบางทีคนเราลูกค้าเนาะยั่วอารมณ์พ่อค้าแม่ค้ามันก็มีอารมณ์กันหมดนั่นแหละค่ะเก่งเลยอ่ะอย่าไปยืดความยาวกับพวกนี้เลยค่ะเหมือนกันค่ะพี่ไม่อยากต่อความยาวเลยถ้าไปให้เปลี่ยนแล้วเขาเขียนป้ายบอกว่าให้เปลี่ยนอยู่แล้วทำไมอะไรแต่เขาไม่ให้เปลี่ยนตั้งแต่ทีแรกเขาให้เปลี่ยนก็ฉันก็บอกคุณดีๆก่อนไงคุณก็เสียงดังโวยวายคุยให้ข้าก่อนไปเถอะค่ะอย่ายั่วอารมณ์เขาเลยก็เห็นว่าเขาเป็นผู้ชายเนี่ยคุณต้องการอะไรเนี่ยคุณต้องการอะไรสามารถตบผู้หญิงได้ตายแล้วไม่ใช่คุณเป็นผู้หญิงไงคุณเป็นผู้หญิงคุณมายั่วให้เขามีโมโหทำไมคุณก็รู้ว่าเขาเป็นผู้ชายถ้าเขาทำอะไรคุณเขาก็ผิดไงคุณจะไปคุณก็ไปสิคะก็เปลี่ยนให้แล้วถ้าพี่ให้เปลี่ยนตั้งแต่ทีแรกมันก็ไม่มันก็ใช่ฉันก็พูดดีๆว่าให้ฉันเปิดบินก่อนได้ไหมก็ฉันก็เพิ่งมาตั้งร้านคุณก็มาถึงไม่ได้ให้มายืนรอไอ้จิ๊บจะมายืนให้มันเสียหายเนี่ยนะกูได้ว่าอะไรไหมพี่ถามเขาดูมึงอ่านป้ายให้เขาให้เปลี่ยนแล้วไม่โพสเนี่ยทำอะไรอ่ะเขาให้เปลี่ยนไหมนั่นเขาเขียนป้ายบอกว่าให้เปลี่ยนแล้วมันไม่โพสมึงโพสอย่างนี้มันก็เสียกูแล้วทุเรียนอ่อนแล้วรู้ไหมว่านั่นแล้วก็ไม่รู้ก็ดูสีมันไอเราก็ดูสีมันได้อยู่แล้วก็แพ็คก็บอกแล้วว่าไม่ได้ชิมตั้งแต่ทีแรกจะให้ชิมทุกแพ็คชิมทุกลูกเอาไหมล่ะลูกค้าเอาไหมคุณลูกค้าก็เห็นใจคนกินบ้างค่ะพวกหนูก็เห็นใจบอกว่าให้เปลี่ยนแล้วมันก็มาไอ้แล้วก็ซื้อมาไม่ได้ปลูกขายค่ะขอบอกไม่ได้ปลูกขายไม่รู้ไม่ได้เป็นคนตัดออกจากสวนด้วย
เอาสิไอเราก็บอกปิดป้ายไปแล้วว่า เขาติด เปลี่ยน ป้ายเขียนบอกว่าถ้าไม่ เปลี่ยนได้ ใช่ พูดทำไมให้มันเสียทำไม ทำไม เนี่ยคุณก็พูดทำไม ก็อีกแค่ทุเรียนลูกเดียวฉันก็เคยพูดแล้วไง แค่ทุเรียนลูกเดียวทำไมคุณไม่เปลี่ยนแบบที่แรกพี่ เอาฉันก็เปลี่ยนป้ายฉันก็มีฉันก็ไปถ่ายดูอีกรอบก็ยังได้นะทุเรียนมันก็เปลี่ยนได้ คุณเป็นผู้บริโภคฉันก็เป็นผู้บริโภคเหมือนกันฉันก็ซื้อเข้ามาเหมือนกันไอเราก็บอกว่าเปลี่ยนได้เปลี่ยนได้ พี่จบแล้วคุณไม่ แต่คุณก็โวยวายโวยวายโวยวายอยู่เนี่ยคืออะไร ฉันพูด พูดดีๆก่อนพูดดีๆแล้วฉันพูดดีๆแล้ว คุณก็อะไรโวยวายมาถึงก็โวยวายโวยวายโวยวายถ่ายไปเถอะค่ะถ่ายไปเถอะถ่ายไปเถอะค่ะเพราะว่าป้าฉันก็บอกอยู่แล้ว เคยเห็นไหมคะลูกค้าแม่งโคตรเหี้ยเลยค่ะมาถึงก็โวยวายโวยวายป้ายเขาก็บอกว่าเปลี่ยนได้ก็ไม่ยอมพูดดีๆมายั่วโมโหให้พ่อค้าแม่ค้าเขาขึ้นเสียงอะไรจะตบฉันเหรอจะตบฉันเหรอยั่วเพื่ออะไรก็ไม่รู้ป้ายก็บอกนะคะว่ายินดีคืนเงินไม่อร่อยก็เปลี่ยนได้เนี่ยมาถึงก็โวยวายโวยวายโวยวายอะไรกันนักกันหนา